ดูสิหมึกแบบหมึกกระตอยตัวเล็กๆหวานๆกรุบๆครับทานคู่กับซอสน้ำดำที่เข้มข้นนี่ครับบอกเลยสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับชาแนลกินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมึกผัดน้ำดำกันครับอย่างวันนี้ผมก็จะมีเป็นหมึกกล้วยครับผมได้หมึกกล้วยไซส์เล็กๆมาครับเนี่ยไซส์ประมาณนี้อย่างเมนูนี้ครับแนะนำเลยให้เราใช้เป็นหมึกไซส์เล็กอย่างเงี้ยจะได้รสชาติที่อร่อยที่สุดครับแล้วเวลาเตรียมหมึกครับอย่างหมึกเขาจะมีเป็นกระดูกของหลังเนี่ยแล้วก็แกะออกก็ได้นะครับเวลารับประทานจะได้ไม่เสียอารมณ์ครับหรือว่าใครจะใช้ทั้งตัวเลยก็ได้นะครับอย่างตามต่างจังหวัดตามโฮมสเตย์อย่างเงี้ยเขาจะนิยมใช้ทั้งตัวเลยแต่ว่าเกิดเราทำเองก็ง่ายๆครับเนี่ยหมึกสดมันดึงตัวกระดองมาได้ง่ายๆอย่างนี้อยู่แล้วครับดึงออกมาเตรียมให้เรียบร้อยเลยครับนี่เลยครับเราจะได้เป็นหมึกที่เราดึงเอากระดูกกลางออกเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ล้างน้ำทำความสะอาดสักหน่อยครับสัก1-2น้ำนะนี่เลยครับอันนี้ก็พักรอไว้ก่อนครับแล้วก็เครื่องหอมครับก็จะมีเป็นรากผักชีกระเทียมแล้วก็หอมแดงครับนี้นำมาทุบบุบๆหรือว่าจะนำไปโขลกหรือจะนำมาปั่นผมก็ได้ครับมีเครื่องปั่นเล็กๆนี้ครับสะดวกดีนะครับปั่นเครื่องแบบไม่ต้องละเอียดมากครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับก็จะมีเป็นปลาหมึกที่เราทำความสะอาดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับหอมแดงกระเทียมรากผักชีที่เราปั่นไว้ครับเสร็จแล้วเราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาครับส่วนผสมง่ายๆแค่นี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็เปิดเตาครับตั้งกระทะน้ำมันให้เริ่มร้อนกันเลยน้ำมันพืชก็ไม่ต้องเยอะครับกะแค่พอผัดเครื่องหอมของเราได้ก็พอครับแล้วก็เครื่องหอมครับหอมแดงกระเทียมรากผักชีครับใส่ลงไปเจียวเลยครับเจียวกระเทียมรากผักชีหอมแดงเนี่ยครับให้เขาเริ่มออกกลิ่นหอมก่อนเลยนะครับแต่เมนูหมึกน้ำดำเนี่ยก็จะเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านที่ทำง่ายๆครับอย่างชาวเลนะครับเขาก็นิยมทำเพราะว่ามันเป็นสะดวกเวลาหาหมึกได้มาสดๆเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรมากครับเอาขึ้นมาจากน้ำเสร็จก็ลงกระทะต่อได้เลยครับเดี๋ยวก็เป็นเมนูพื้นบ้านที่อร่อยครับผมเคยไปทานตามโฮมสเตย์นี่ติดใจมากรสชาติเขาจะออกหวานๆเค็มๆครับแล้วก็ได้รสสัมผัสของน้ำหมึกแล้วก็ตัวหมึกที่หวานๆเนี่ยครับเด็ดสุดๆอย่างวันนี้ผมซื้อหมึกมาจากตลาดมันจะไม่ได้สดแบบที่เราไปกินตามริมทะเลนะครับถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเวลาเราทำความสะอาดหมึกอ่ะตัวถุงหมึกมันจะไม่แตกเลยอย่างเงี้ยเราซื้อมาจากตลาดครับมันก็จะสดน้อยกว่าอยู่แล้วแล้วอย่างเวลาเราไปกินตามร้านอาหารเนี่ยเขาจะมีวิธีการทำให้มันสีหมึกดำเข้มคือเขาใช้น้ำหมึกจากตัวหมึกอื่นๆครับอย่างเช่นเป็นหมึกกระดองหมึกหอมเนี่ยครับที่มันเป็นหมึกตัวใหญ่นะเขาจะมีถุงหมึกที่ใหญ่มันก็มีน้ำหมึกเยอะครับเวลามาใส่มันก็จะได้ความเข้มข้นแบบน้ำดำๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้หมึกตัวเล็กเงี้ยมันจะไม่ได้ดำมากเลยครับเพราะว่าตัวน้ำหมึกมันไม่ได้เยอะเหมือนตัวหมึกใหญ่ๆอย่างนั้นครับเนี่ยเราผัดเจียวหอมกระเทียมรากผักชีสักครู่ครับตอนนี้ทุกอย่างเริ่มส่งกลิ่นหอมขึ้นมาก็ใช้ได้ครับนี่ผมลดไฟลงก่อนเสร็จแล้วให้เราปรุงรสชาติลงไปก่อนเลยนะครับก็น้ำตาลปี๊บครับรสชาติเราจะปรุงให้ออกหวานเค็มดันๆกันนะครับแล้วก็ความเค็มได้จากน้ำปลาครับว่าน้ำปลาจะได้ทั้งความหอมแล้วก็รสชาติความเค็มครับใช้ไฟกลางๆได้เลยนะครับผัดน้ำปลาเครื่องปรุงแล้วเนี่ยให้ออกกลิ่นหอมดีก่อนเลยครับเวลาน้ำปลาโดนกระทะน้ำมันร้อนๆเนี่ยเขาจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับเทคนิคเลยให้เราผัดฉ่าอย่างนี้ก่อนเลยครับกับข้าวเราจะได้หอมน้ำปลาด้วยถ้าเกิดเวลาผัดแบบน้ำตาลปี๊บของใครใช้เป็นน้ำตาลที่มันเป็นก้อนหินแข็งละลายยากก็หยอดน้ำเปล่าเพิ่มลงไปเล็กน้อยได้นะครับแต่แนะนำว่าเราไม่ต้องหยอดเยอะนะน้ำอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราผัดตัวหมึกอ่ะน้ำจากตัวปลาหมึกมันก็จะออกมาอีกครับเดี๋ยวมันจะทำให้มันเหลวเกินไปครับมันใสเกินไปนะซอสมันจะไม่เกาะเคลือบหมึกครับเนี่ยครับพอทุกอย่างละลายดีลองชิมรสชาติดูนะครับโอเคเลยถูกใจแล้วรสชาติได้ที่ครับทุกอย่างสุกดีก็เร่งไฟกลางขึ้นไปแรงครับแล้วก็หมึกครับอย่างหมึกที่เราใส่เนี่ยใครจะผ่าเอาตาออกก็ด้วยก็ได้นะครับอย่างเวลาทำอ่ะปกติแล้วหมึกตัวเล็กเนี้ยใส่ทั้งตัวอย่างนี้เลยครับใส่ลงไปเลยใส่หมึกลงไปเสร็จก็ผัดเคล้ากับน้ำซอสของเราได้เลยครับกลิ่นน้ำซอสเราหอมมาก
อารมณ์มันจะออกแบบ2 รสครับเค็มหวานดันๆกันแล้วก็มีความหอมความหวานเนี่ยเด็ดเลยเวลาเราใส่หมึกลงไปมันก็จะมีน้ำจากหมึกที่มันคายออกมาครับเนี่ยก็จะทำให้มันมีส่วนของน้ำเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆครับให้หมึกสุกดีนะครับแล้วก็น้ำหมึกที่อยู่ในตัวของปลาหมึกเนี่ยมันก็จะไหลออกมาอยู่ในน้ำซอสเรามันก็จะทำให้สีเข้มขึ้นเป็นหมึกน้ำดำเลยครับอย่างที่บอกเลยครับใครชอบสีเข้มๆเนี่ยให้เราหาซื้อตัวน้ำหมึกครับเขาจะมีขายแยกอยู่นะเป็นถุงหมึกของหมึกตัวใหญ่ที่ผมว่าครับหรือใช้เป็นหมึกตัวใหญ่สักตัวก็ได้ครับมาแกะเอาถุงหมึกมาโหยิ่งปลาหมึกแบบหมึกกระดองเนี่ยนะหมึกเขาเยอะมากครับตัวเดียวนี่ดำปีเลยอย่างเมนูเนี้ยที่ผมแนะนำให้ใช้เป็นหมึกตัวเล็กเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราผัดอ่ะน้ำหมึกมันออกมาเยอะอย่างเงี้ยเราต้องใช้เวลาผัดสักครู่นึงครับเพื่อให้ตัวน้ำหมึกมันงวดแห้งลงไปนะเกิดเราใช้เป็นหมึกตัวใหญ่อ่ะเวลาเราผัดหมึกมันสุกมากๆเกินไปมันจะทำให้เนื้อมันเหนียวครับทานไม่อร่อยเขาก็เลยชอบใช้เป็นหมึกตัวเล็กหมึกกระตอยไงครับว่ามันจะยังนุ่มอร่อยอยู่นะถึงมันจะสุกครับสังเกตดูเห็นไหมน้ำของหมึกออกมาเต็มกระทะแล้วครับดำแล้วเดี๋ยวผัดให้น้ำงวดแห้งสักหน่อยครับเนี่ยครับพอเราผัดหมึกต่อมาได้สักครู่หนึ่งสังเกตว่าหมึกเขาคายน้ำหมึกออกมาจนหมดแล้วตัวหมึกสุกดีเรียบร้อยก็ใช้ได้ครับนี่ผมจะตักเอาเนื้อหมึกออกมาก่อนเลยครับเหลือไว้แต่น้ำนะครับเสร็จแล้วก็ผัดเคี่ยวน้ำหมึกตัวนี้ต่อไปสักครู่ครับผัดให้น้ำหมึกงวดแห้งข้นขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคครับจะทำให้เวลาที่เราทำหมึกผัดน้ำดำตัวน้ำดำมันจะเข้มข้นเกาะกับตัวหมึกได้ดีครับแล้วก็ตัวเนื้อหมึกมันจะไม่ได้สุกจนเกินไปนะครับผัดอย่างนี้เลยเคี่ยวไปเรื่อยๆครับให้งวดแห้งเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวหมึกลงมาคลุกเขาจะคายน้ำลงมาอีกหน่อยครับสิเป็นคนมากหอมมากครับเนี่ยเมนูนี้ครับใครกินแล้วฟันไม่ดำนี่ไม่ถูกต้องครับ พอกินเสร็จต้องยิ้มใส่คนข้างๆครับเป็นเมนูที่สนุกสนานในกลุ่มของเพื่อนฝูงเลยครับเนี่ยครับน้ำหมึกงวดแห้งได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วสังเกตด้วยนะจากข้นๆนี้นะครับก็หมึกที่เราแยกครับใส่กลับลงไปเลยไฟกลางๆครับผัดเคล้าให้น้ำหมึกเกาะให้ทั่วตัวหมึกเลยครับนะตอนนี้เราก็ได้หมึกน้ำดำที่ซอสน้ำดำแบบเข้มข้นเกาะกับหมึกเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยปิดเตาได้เลยครับนี่เลยหมึกผัดน้ำดำครับดูสิหมึกแบบหมึกกระตอยตัวเล็กๆหวานๆกรึบๆครับทานคู่กับซอสน้ำดำที่เข้มข้นนี่ครับบอกเลยข้าวสวยร้อนๆสักจานนะครับนี่เด็ดมากสิกลิ่นนี้หอมสุดๆครับน่าทานมากก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหมึกผัดน้ำดำครับเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับสิหมึกน้ำดำเราเข้มข้นมากครับน่าทานสุดๆก็โรยด้วยผักชีครับเพิ่มกระเทียมเจียวครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหมึกผัดน้ำดำครับดูสิหมึกผัดน้ำดำรสชาติเข้มข้นครับซอสน้ำดำนี่ติดฟันแน่นอนครับหอมสุดๆรสชาติกลมกล่อมมากนี่ทำง่ายสุดๆครับเสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับสิหมึกน้ำดำแบบน้ำดำจริงครับเข้มข้นมากน่าทานมากลองชิมดูนะปลาหมึกเราแบบเนื้อหนึบหนับดีมากครับแล้วก็รสชาติของซอสน้ำดำเรานี่หวานเค็มดันกันกำลังดีครับหอมกระเทียมเจียวกับผักชีนี่เข้ากันดีเลยครับได้ข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยฟินแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญคือฟันดำแน่นอนครับสูตรนี้ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารพื้นบ้านที่ทำง่ายๆรสชาติอร่อยถูกใจทุกคนแน่นอนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ